ต่อไปเรามาดู non-bounded interaction นะครับ non-bounded interaction เนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือ van der Waals กับ electrostatic นะครับก็ถ้าเราเทียบระหว่าง van der Waals กับ electrostatic เนี่ย electrostatic มันจะมีแรงที่มากกว่านะครับแล้วก็จะเป็นแรงที่ส่งไปถึงระยะไกลได้ดีกว่านะครับในส่วนของ non bonded เนี่ยถ้าในโมเลกุลเดียวกันเนี่ยเราจะเริ่มคำนวณอะตอมที่1กับอะตอมที่4นะครับถ้าห่างกันไป4เช่นว่าเรามี1 2 3 4อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นโมเลกุลเดียวกันเนี่ยเราจะดูคำนวณตรงอะตอมที่1กับ4นะครับ1กับ3เนี่ยไม่คำนวณนะครับ1กับ2ไม่คำนวณแต่ถ้าต่างโมเลกุลกันก็ต้องคำนวณทั้งหมดนะครับแล้วตอนนี้เราจะมาดูตัว van der Waals ก่อนนะครับว่า van der Waals เนี่ยมีพลังงานเป็นแบบไหนนะครับฟังก์ชันที่ใช้ในการคำนวณพลังงาน van der Waals เนี่ยเราจะใช้เลนาร์ดโจน12 potential นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สมการก่อนเลยก็คือสมการตัวนี้ครับ12 นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันของเลนาร์ดโจนถ้านักศึกษาลองพิจารณาดูนะครับข้างในเนี่ยจะเหมือนกันนี้กำลัง12นะครับนี่กำลัง6กำลัง12เนี่ยข้างหน้าเป็นบวกนะครับกำลัง6เนี่ยข้างหน้าเป็นลบถ้า r มากๆนะครับถ้าค่า r เรามากเนี่ยถ้า r มากนะครับเทอมนี้นะครับจะน้อยนะครับน้อยกว่านะครับเทอมนี้จะมากกว่าเพราะว่า r เป็นตัวหารนะครับกำลัง 6เนี่ยก็จะเทอมนี้จะมีค่ามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะมองเห็นว่าเครื่องหมายลบเนี่ยก็จะเป็นแรงดูดนะครับที่ระยะห่างมากๆเนี่ยก็คือ r มากนะครับพลังงานที่เป็นแรงดูดจะมีผลมากกว่าพลังงานที่เป็นแรงผลักนักศึกษาจะเห็นว่าที่ระยะห่างมากๆเนี่ยนะครับ r มากๆเนี่ยเราจะได้เป็นแรงดูดมากกว่าก็คือตัวเส้นสีแดงเนี่ยครับ attraction คือเส้นสีแดงเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าพลังงานติดลบก็คือเป็นแรงดูดนะครับที่ r มากๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็น r น้อยๆล่ะครับถ้า r มีค่าน้อย r น้อยนะครับเทอมนี้จะมากนะครับเทอมนี้จะน้อยเพราะฉะนั้นถ้า r น้อยๆหรือว่าระยะห่างสั้นๆเนี่ยนะครับระยะไม่ห่างกันมากเนี่ยเราจะเห็นว่าเทอมนี้จะมากกว่าเทอมนี้นะครับเราก็จะได้เป็นแรงผลักแทนนักศึกษาก็ลองดูที่เส้นเนี่ยนะครับ repulsion ก็คือแรงผลักนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนที่2อะตอมอยู่ห่างกันมากๆเนี่ยเขาจะดูดกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่ระยะห่างระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะมีพลังงานต่ำที่สุดแล้วเข้าไปใกล้มากกว่านั้นก็จะพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับก็จะมีตัวแปรอันนี้คือตัวซิกมาเนี่ยก็คือ
collision diameter นะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางการชนตัวนี้เรียกว่า well depth นะครับก็คือความลึกของ ของเส้นเนี่ยนะครับว่าลงมาลึกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเลนาร์ดโจนส์แล้ววันเดอร์วาลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนักศึกษาจะเห็นคำว่า long range กับ short range นะที่เราเจอกันเมื่อกี้วันเดอร์วาลเนี่ยเกิดจากเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า dispersion force นะครับก็คือแรง dispersion เนี่ยเกิดจาก instantaneous fluctuations in electronic distribution ก็คือเกิดจากการที่สมมติว่าเรามีอะตอมเป็นฮีเลียมก็ได้ครับเป็นก๊าซเฉยฮีเลียมอะตอมหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะอีกอะตอมหนึ่งอยู่ตรงนี้ลักษณะของอิเล็กตรอนที่อยู่ล้อมรอบอะตอมฮีเลียมเนี่ยจะลักษณะเป็นทรงกลมนะเป็นอิเล็กตรอนคลาวด์แบบทรงกลมแต่ว่าก็จะมีเสี้ยววินาทีหนึ่งนะครับเราเรียกว่า instantaneous fluctuation ก็คือการโคจรของอิเล็กตรอนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่เป็นทรงกลมนะครับเขาจะถูก distort ไปก็คือจะบิดเบี้ยวไปนะครับอาจจะขยับมาทางนี้มากขึ้นนะพอขยับมาทางนี้มากขึ้นเนี่ยด้านนี้ก็จะค่อนข้างจะเป็นลบนะครับด้านนี้ค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะไป induce ตัวนี้นะครับเป็นเหนี่ยวนำให้อะตอมที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยทำให้ฝั่งนี้ค่อนข้างจะเป็นบวกฝั่งนี้ค่อนข้างจะเป็นลบนะครับแล้ว2อะตอมนี้ก็จะดูดกันเข้ามานะครับก็คือถ้าเราเห็นตรงนี้จุดลบกับจุดบวกก็จะดูดกันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแรงดูดเข้ามาอันนี้คือการเกิดขึ้นของแรง dispersion ทีนี้อันนี้ก็ที่พูดไปแล้วนะครับ well depth แล้วก็ collision diameter ถ้าเกิดว่าเรามีตัวถ้าเกิดเป็นอะตอมเดียวกันเนี่ยเราจะใช้ epsilon กับซิกมาเนี่ยเป็นค่าเดียวนะครับอย่างเช่นคาร์บอนกับคาร์บอนเนี่ยก็จะมีค่านี้เป็นค่าเดียวนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่อะตอมต่างกันอย่างเช่นไฮโดรเจนกับคาร์บอนอย่างเงี้ยนะครับเราต้องใช้ mixing rule นะครับตัว mixing ตัวนี้เราจะหาค่า epsilon กับตัวซิกมาเนี่ยจาก mixing rule โดยถ้าเป็นซิกมาเราจะเอามาบวกกันนะครับอะตอม A กับอะตอม B นี้มาบวกกันแล้วก็หาร2แต่ถ้าเป็นเอปซิลอนเนี่ยเราก็จะเอามาคูณกันนะครับแล้วก็ถอดรูทนะครับอันนี้เราเรียกว่า Lorentz-Berthelot mixing rule นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายทั่วไปนะครับว่า dispersion เนี่ยเกิดจากเมื่อกี้ที่เราดูแล้วนะครับ instantaneous dipoles ก็คือการขยับของอิเล็กตรอนเสี้ยววินาทีเนี่ยครับเขาจะขยับไม่เท่ากันนะครับสมมติว่าเขาขยับทางขวามากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างจะเป็นลบอันนี้ก็จะเกิดเป็นไดโพลขึ้นมานะครับแล้วแรงเนี่ยก็จะเป็นนะครับเป็นสัดส่วนกับเศษ1ส่วนด้วย r กำลัง6อันนี้คือแรงดูดนะครับ attractive force ส่วนแรงผลักนะครับ repulsive เนี่ยเกิดจากอะไรครับอันนี้คือ repulsive จะเกิดที่ระยะสั้นนะครับก็คือ small internuclear distances นะครับเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากแรงผลักระหว่างนิวเคลียสกับนิวเคลียสและก็แรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนกับอิเล็กตรอนนะครับพอตอนอยู่ห่างกันเนี่ยก็จะดูดกันเข้ามาพอใกล้กันปุ๊บเนี่ย
อิเล็กตรอนก็จะผลักกันแล้วก็นิวเคลียสก็จะผลักกันด้วยนะครับก็จะเกิดเป็นแรงผลักอีกอันหนึ่งก็คือ kinetic energy เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเข้ามาอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ยอิเล็กตรอนก็จะผลักกันแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นครับพอวิ่งเร็วขึ้นปุ๊บเนี่ยพลังงานจนก็จะมากขึ้นก็จะเกิดเป็นแรงผลักนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ Pauli principle เนี่ยครับคืออิเล็กตรอนเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะไปอยู่ด้วยกันในสถานที่เดียวกันได้นะครับเขาไม่ชอบที่จะมา sit on top ก็ไม่สามารถที่จะอยู่บนสเปซเดียวกันได้ก็จะผลักกันนะครับก็จะตรงกันกับ Pauli principle ตัวแรงผลักก็จะเป็นสัดส่วนกับเซนหนึ่งส่วนไป r กำลัง12อิเล็กโทรสแตติกนี่ก็จะเป็นแรงระหว่างประจุนะครับสมมติว่าเรามีประจุบวกกับประจุบวกเนี่ยครับมาใกล้ๆกันเนี่ยเขาก็จะผลักกันถ้ามีบวกกับลบบวกกับลบเนี่ยนะครับมาใกล้ๆกันก็จะดูดกันก็จะเป็นแรงระหว่างประจุนะครับซึ่งในแต่ละอะตอมเนี่ยเขาก็จะมีประจุของเขานะเราเรียกว่า partial charge นะครับนักศึกษาจะเจอคำว่า partial charge อยู่ตรงนี้ partial charge นะครับก็คือประจุไม่ใช่จำนวนเต็มนะฮะอาจจะเป็น 0.5 0.6 เป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับเรามาดูตัวอย่างของโมเลกุลไนโตรเจนนะครับสมมติว่าเรามีไนโตรเจนเราต้องการที่จะแทนจุด point charge เข้าไปเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงเรามีไนโตรเจนตัวที่1อยู่ตรงนี้นะตัวที่2แล้วเขาเชื่อมกันด้วยสปริงใช่ไหมครับอันนี้คือพันธะทีนี้เราจะแทนจุดลงไปตรงไนโตรเจนตัวนี้กับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งแต่ละอะตอมเราอาจจะใช้เป็นลบ Q แล้วก็ตรงกลางเป็นบวก 2Q นะครับกระจุกนะครับอันนี้เป็นลบ Q ลบ Q อันนี้บวก 2Q นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการให้ถูกต้องมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะใช้เป็น 5 จุดก็คืออาจจะเพิ่มเป็นจุด1 2 3 4แล้วก็5อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับแบบนี้เป็น5จุดก็จะถูกต้องมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะไปแทนตัวp orbital นะตรงนี้ซึ่ง p orbital ตัวนี้จะฟอร์มบอนด์กับตัวนี้กลายเป็น pi bonding นะครับแล้วถ้าเรามีจุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เขาแทนความเป็นไนโตรเจนได้มากขึ้นนะครับก็ใช้5จุดก็จะถูกต้องมากขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือเบนซินนะครับเบนซินริงเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะแทนเขาเป็น point charge 7เนี่ยเราจะต้องใช้กี่จุดครับ12จุดนะครับบนคาร์บอนแต่ละตัวแล้วก็ไฮโดรเจนแต่ละตัวเนี่ยก็จะแต่ละจุดก็เราก็อาจจะใช้ตรงนี้สมมติว่าเป็นบวกอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้เป็นลบบนคาร์บอนเป็นลบนะบวกลบบวกลบแบบนั้นไปนะครับอันนี้คือเบนซินก็จะใช้12จุดแต่ว่าถ้าเราต้องการให้ถูกต้องมากขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ต้องเนี่ยครับคือข้างบนวงกับข้างล่างวงเนี่ยเขาจะมีความเป็นประจุลบอยู่นะเพราะอะไรเพราะว่าเขามีอิเล็กตรอนดีโลคอไลซ์อยู่รอบ
วงแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราต้องการให้ถูกต้องมากขึ้นเราก็อาจจะเพิ่มจุดเข้าไปนะก็ข้างบนนะสมมติว่าตรงนี้เป็น p orbital ของคาร์บอนแต่ละอันข้างบนกับข้างล่างนะแบบนี้เราก็อาจจะเพิ่มจุดข้างบนเข้าไปนะครับข้างล่างเป็นลบนะครับลบเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะแทนตัวพายบอนดิ้งที่เป็นอิเล็กตรอนดีโลคอไลซ์ที่อยู่ข้างบนแล้วก็ด้านล่างของวงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเข้าไปอีก12จุดก็จะถูกต้องมากขึ้นนะครับก็จะสามารถที่จะ represent ตัว pi interaction ได้นะครับซึ่งเวลาเราทำ simulation ในโปรตีนหรือว่า host gate interaction เนี่ยสิ่งนี้จะสำคัญนะครับก็จะสามารถที่จะ represent ตัว benzene ring ได้ทีนี้ในส่วนของ limitation ของ MM นะlimitation อันหนึ่งก็คือเนี่ยครับ a molecule are likely to be different for different conformation of molecule ก็คือถ้าประจุของเขาเนี่ยถ้าโมเลกุลเปลี่ยนไปเนี่ยประจุจะเปลี่ยนด้วยนะครับอย่างเช่นว่าเรามีอะไรก็ได้ครับ C H H แบบนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าไฮโดรเจนตัวนี้นะครับขยับมาอยู่ตรงนี้แทนเนี่ยประจุของคาร์บอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับเขาจะไม่คงที่นะครับคือถ้า conformation เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยประจุก็ต้องมีการเปลี่ยนด้วยนะครับอาจจะขยับมากน้อยก็แล้วแต่อันนั้นคือธรรมชาติของที่เกิดขึ้นแต่ว่าพอเป็น MM เนี่ยประจุพวกนี้จะถูกฟิกไว้นะครับเขาจะไม่เปลี่ยนนี่ครับประจุจะถูกฟิกนะครับไม่เปลี่ยนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างเช่นว่าเรามีคาร์บอนอยู่ตรงนี้นะครับสิ่งแวดล้อมเข้ามาใกล้ๆเขาเนี่ยก็จะทำให้ประจุของคาร์บอนนี้เปลี่ยนไปนะครับอันนั้นคือชีวิตจริงแต่ว่าพอเราทำเป็น MM ปุ๊บเนี่ยจะถูกฟิกนะครับจะไม่เปลี่ยนก็จะเป็นข้อด้อยอันหนึ่งการหาประจุนะครับเราก็อาจจะไปรัน QM นะครับโดยรันมาริเกนเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเรารันควอนตัมเมคานิกเนี่ยเราก็จะได้มาริเกน population ออกมาอยู่แล้วนะครับเราเรียกว่ามาริเกนชาร์ตอันนั้นเราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นpoint charge 7ของ MM ได้นะครับหรือว่าถ้าเราอยากให้ถูกต้องมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องรันตัวนี้ครับ electrostatic potential รัน electrostatic potential เนี่ยเราก็จะได้ประจุของแต่ละอะตอมที่ถูกต้องมากขึ้นนะที่จะใช้กับ MM นะครับอันนี้นะก็เป็นสิ่งเดียวกันก็คือเป็น run electrostatic potential นะครับหรือว่าอยากให้ถูกต้องมากขึ้นไปอีกเราก็อาจจะไป run van der Waals surface นะเพื่อที่จะเอาประจุที่อยู่ห่างออกจากอะตอมมาหน่อยหนึ่งเช่นว่าอันนี้จุดศูนย์กลางของคาร์บอนนะครับถ้าเรารันวันเดอร์วาล์เซอร์เฟสเนี่ยเราจะรู้ว่าที่ห่างออกมาจากคาร์บอนเนี่ยจะมีประจุอะไรบ้างอันนี้นะครับก็จะช่วยได้เวลาเราหาพารามิเตอร์ MM พวกประจุพวกอะไรพวกนี้ครับเราก็จะไปรันกับโมเลกุลเล็กๆนะครับรันกับโมเลกุลเล็กๆก่อนแล้วก็ฟิตค่าต่างๆนะครับฟิตอิเล็กโทรสแตติกโพเทนเชียลนะครับกับควอนตัมเมคานิกพวกนี้
อเราได้เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้กับโมเลกุลเล็กๆแล้วเนี่ยเราค่อยแอพพลายไปกับโมเลกุลใหญ่ก็ได้นะครับเวลาเราฟิตเนี่ยเราก็อาจจะฟิตหลายอย่างเช่นว่าเราไปฟิตตัว energy of interaction นะอย่างเช่นน้ำเนี่ยเราก็อาจจะเอาน้ำมานะครับลองสมมติว่าเรามีสารตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้เราก็ลองเอาน้ำมาใกล้ๆดูซินะครับว่าเขาจะส่งแรงหาสารของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ฟิตว่าเพื่อให้ได้ interaction energy ที่ค่อนข้างจะถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟิตนะครับฟิตให้ reproduce interaction energy นะครับวิธีการหาพารามิเตอร์ที่เราดูมาเมื่อกี้ก็จะใช้ในชาร์ตนะครับชาร์ตฟอสฟีลปกติแล้วเนี่ยเราจะสมมติว่าเราได้พารามิเตอร์มาแล้วเนี่ยนะครับเราจะสเกลนิดนึงนะครับอาจจะสเกลอัพนะหรือว่า increase scale it up ก็คืออาจจะเพิ่มค่านิดนึงเพื่อให้ reflect กับความเป็นจริงนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะหาพารามิเตอร์ใน gas phase gas phase ก็คือไม่มีสิ่งแวดล้อมอะไรนะสมมติว่าเรามีสารของเราอยู่ตรงนี้ gas phase ก็คือวาดโครงสร้างมาเสร็จแล้วก็ optimize แล้วก็หาพารามิเตอร์ต่างๆแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยสารของเราจะต้องอยู่ในsolution นะครับเราก็เลยต้อง scale up นิดนึงเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาตัว non bounded parameter ต่างๆมาเวลาเราหาโมเลกุลเล็กๆได้แล้วเนี่ยสมมติว่าเราได้พารามิเตอร์ของโมเลกุลเล็กๆเราสามารถที่จะปรับไปใช้กับโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้นได้ครับเราเรียกว่า transferable หรือว่า transferability อย่างเช่นเรามีหมู่ CS3 อย่างเงี้ยนะครับเราหาพารามิเตอร์ของหมู่นี้มาได้ละแล้วสารที่เราสนใจเนี่ยเป็นโครงสร้างใหญ่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีหมู่ CS3 อยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ copy ตัวพารามิเตอร์ตัวนี้มาใช้ตรงนี้ได้นะอันนี้เรียกว่า transfer label แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้ก็จะเป็นถ้าเราต้องการที่จะด็อกการด็อกก็คือสมมติว่าเรามีโมเลกุลของเชื้อโรคอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี active site อาจจะเป็นโควิด -19 ก็ได้ครับมี active site อยู่ตรงนี้แล้วเราต้องการที่จะด็อกยาบางตัวเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ายาตัวไหนจะสามารถที่จะรักษาโรคนี้ได้นะครับจะยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้ได้เพราะว่าเรามีสารตัวหนึ่งเราก็ด็อกก็คือเอาเข้ามาวางตรงนี้ซึ่งตัวโปรแกรม docking เนี่ยเขาจะวางอัตโนมัติแล้วก็หาพลังงานการยึดจับนะว่าจับได้ดีแค่ไหนถ้าจับได้ดีก็แสดงว่าสารตัวนั้นก็สามารถที่จะเอาไปเป็นยานะครับเพราะว่าถ้าจับปุ๊บแล้วเนี่ยเอนไซม์ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานละพอไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคก็จะตายนะครับอันนี้ใช้ในตัวการหายาอย่างตัวโควิด -19 ก็จะใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะครับซึ่งการด็อกเนี่ยเขาจะต้องใช้ความเร็วในการด็อกเพราะว่าเขามียาอยู่หลายตัวสมมติว่าเป็นหมื่นตัวอย่างเงี้ยนะครับตัวโปรแกรมก็จะต้องเอาเข้าไปแล้วก็หาประจุหาอะไรพารามิเตอร์ออกมานะครับอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ต้องเร็วซึ่งการที่จะหาประจุแบบเร็วๆเนี่ยเขาจะใช้การดูที่ค่า electronegativity นะครับหรือค่า En แบบนั้นนะครับ
การหาพารามิเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปหาพวกพันธะก่อนนะครับพันธะมุมพวกนี้หามาได้จากการทดลองนะครับก็โดยไปหาโมเลกุลเล็กๆก่อนแล้วค่อยแอพพลายไปโมเลกุลใหญ่ขึ้นนะครับอย่างตัวพันธะตัวมุมเนี่ยนะครับตัวพวกนี้อาจจะได้จากเอ็กซเรย์หรือว่า NMR พวกนี้ก็ได้ครับแล้วก็ค่า K นะครับหรือว่า harmonic ตัว Force constant เนี่ยครับก็อาจจะได้มาจากharmonic vibrational frequency หรือว่าตัว IR ประมาณนั้นเสร็จแล้วเราสามารถที่ไปหา torsion นะครับพารามิเตอร์ของ torsion โดยการไปรัน QM นะครับกับ initial ก็คือ QM นะครับก็รันเราก็จะได้พารามิเตอร์ต่างๆออกมาแล้วก็ non bonded parameter เนี่ยก็จะหาออกมาทีหลังนะครับเพราะว่า non bonded เนี่ยเขาจะมีค่าน้อยกว่า bonded ก็จะมาฟิตทีหลังอันนี้เป็นตัวอย่างของน้ำนะครับน้ำทิพย์ 3T เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับก็จะเป็นออกซิเจนแล้วก็มีไฮโดรเจนนะครับพันธะตรงนี้ก็จะเป็น 0.9572 อังสตรอมนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสปริงเชื่อมอยู่นะครับมุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 104.52 นะครับบรรจุตรงนี้เป็นลบ 0.834 นี่เป็นบวก 0.417 นะครับอันนี้ก็จะเป็นบวก 417 แบบนี้อันนี้คือน้ำทิพย์ 3P นะครับก็จะมีน้ำอย่างอื่นก็เป็นทิพย์ 4P ทิป 5P ทิป 6P P ก็คือ point นะครับกี่จุดทิป 3P ก็คือ1 2 3นะครับ3จุดทิป 4P ก็ใส่อีกเข้าไปอีกจุดหนึ่งตรงนี้เป็น4จุดประมาณนั้นค่า dipole moment ของน้ำทิป 3P คำนวณออกมาจะได้เท่านี้ 2.35 เดอร์บายซึ่งสูงกว่าในแก๊สเฟสเนี่ยเป็น 1.85 เดอร์บายนะครับทิป 3P ได้ 2.35 ซึ่งแต่ว่าจะใกล้เคียงกับน้ำในที่เป็น liquid water ครับเพราะว่าน้ำปกติเขาจะต้องอยู่ในสารละลายนะครับอยู่ในน้ำที่มีจำนวนโมเลกุลของน้ำมากนะครับไม่ได้อยู่แค่โมเลกุลน้ำแค่โมเลกุลเดียวแล้วเราลองไปคำนวณหาdimer water dimer ดูนะครับเพื่อเช็คตัว interaction energy เราจะได้ลบ 6.5 kcal per mol นะซึ่งก็ใกล้เคียงนะแต่ก็สูงกว่าหน่อยหนึ่งกับการทดลองได้ลบ 5.4 ก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำทิพย์ 3P นะครับซึ่งปกติแล้วน้ำเนี่ยเขาจะถูกโพลาไรซ์ด้วยโมเลกุลข้างๆเขานะครับถูกโพลาไรซ์การโพลาไรซ์ก็คือสมมติว่าเรามีน้ำตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีน้ำมาข้างๆเนี่ยนะครับน้ำตัวที่เข้ามาข้างๆก็จะส่งแรงไปหาน้ำที่เราสนใจก็จะทำให้ประจุมุมอะไรพวกนี้เปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้เราเรียกว่าโพลาไรซ์ก็น้ำทิพย์ 3P ก็ถูกหาพารามิเตอร์ออกมาโดยการปิดกับการทดลองที่เป็น liquid water นะครับถ้าเราคำนวณโดยใช้ทิพย์ 3P ใช้จำนวนน้ำน้อยเนี่ยอย่างเช่น 2-3 โมเลกุลเนี่ยนะครับก็จะได้ผลที่ไม่ค่อยดี poor model for small numbers of water molecules
แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำที่เป็นกล่องของน้ำเนี่ยนะครับมีน้ำอยู่10,000 โมเลกุลอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ค่าที่ถูกต้องมากขึ้น but reasonable for modeling liquid water อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการทำ docking นะครับ docking จริงๆเราพูดไปเมื่อกี้นิดหนึ่งแล้วนะครับการหายาเนี่ยหรือว่า drug design เนี่ยก็จะใช้การ docking นะครับการ docking ทำยังไงครับเราก็จะใช้ molecular mechanics นี่แหละนะครับเพื่อหา interaction energy นะครับหาว่าถ้าเรามีเอนไซม์อยู่นะครับแล้วเราจะหายาที่มาจับตรง active site เนี่ยจะจับได้ดีแค่ไหนนะครับเราเรียกว่า favorable binding interaction ก็คือมาจับแล้วจับดีไหมถ้าจับดีปุ๊บเนี่ยเราก็ไปพัฒนานะครับไปพัฒนาให้เป็นยาได้นะอย่างเช่นตัว HIV protease นะซึ่ง HIV protease หรือว่าตัว COVID-19 19เนี่ยจะมีโปรตีนที่คล้ายกันนะครับเราเรียกว่าเมนโปรก็คือเมนโปรตีเอสนะครับอันเนี้ยเขาจะมี active site อยู่แล้วก็ถ้าเราเอายามาด็อกมาจับตรงนี้ถ้ายานั้นจับได้ดีก็แสดงว่าก็น่าจะเป็นยาก็เอาไปสังเคราะห์แล้วก็เอามาทดลองต่อในห้องทดลองนะครับว่ารักษาได้ไหมนะซึ่งถ้าเราติดตามเรื่องโควิด -19 ก็จะเห็นว่ายาที่ใช้ก็จะเป็นเขาก็จะไปใช้ยาHIV protease นะครับเป็นยาตัวที่จะมาบล็อกตัวเอนไซม์เมนโปรตีเอสตัวนี้ของโควิด -19 เนี่ยซึ่งการด็อกเนี่ยจะเป็นการเอาด็อกโมเลกุลเล็กๆหลายๆโมเลกุลนะครับด็อกเข้าไปทีละอันแล้วไปจับดูจับแล้วก็เปลี่ยนโหมดดูครับจับแบบนี้จับแบบนี้ดูว่าจับดีไหมถ้าจับดีก็เอาไปพัฒนาต่อเป็นยาครับ good ligand and so could lead to new drugs ก็เหมือนที่พูดมาเมื่อกี้นะครับก็อาจจะด็อกเป็นล้านๆโมเลกุลนะครับเข้าไปอันนี้คือโปรแกรมทำอัตโนมัตินะครับด็อกเข้าไปจับดีไหมถ้าดีก็ลิสต์ออกมานะครับอาจจะลิสต์ออกมาสัก100แล้วค่อยทำต่อนะครับเมธอดที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยจะต้องเป็นเมธอดที่ค่อนข้างจะเร็วเราเรียกว่า scoring method ตัวอย่างของยาที่ได้จากการทำโมเดลลิ่งเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นตัวลีเลนซ่าอันนี้ก็เป็นยารักษาโรคหวัดนะครับแล้วก็พวก HIV ทั้งหลายนะครับแล้วก็ยาโควิด -19 ปัจจุบันก็จะใช้ตัว molecular modeling เนี่ยเข้ามาช่วยเยอะมากนะครับอีกอันนึงก็คือไวก้านอกจากจะใช้หายาแล้วเนี่ย MM เนี่ยยังใช้ในการศึกษาโปรตีนและ DNA ได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัว molecular mechanics เนี่ยเขาจะทำงานเร็วโปรตีนก็จะมีขนาดใหญ่นะไม่สามารถจะรันด้วยควอนตัมเมคานิกอย่างเดียวได้นะครับก็ต้องมาอาศัย MM เนี่ยในการคำนวณเพราะว่าเร็วแล้วก็สามารถที่จะ treat ระบบใหญ่ได้สิ่งที่เขาศึกษานะครับก็อย่างเช่นโครงสร้างของโปรตีนนะครับการ folding ก็คือการม้วนตัวของโปรตีนซึ่งตอนแรกโปรตีนถูกสังเคราะห์มาเขาจะเป็นสายยาวนะครับแล้วการที่เขาจะทำงานได้เขาจะต้องม้วนตัวนะครับโปรตีนเนี่ยจะต้องม้วนตัวเพื่อให้มีรูปร่างที่เป็นเหมาะสมที่สามารถที่จะทำงานได้นะครับอันนี้เรียกว่า folding แล้วก็อาจจะไปเช็คที่ตัว DNA นะครับ DNA นี่ก็โมเดลได้ครับแล้วก็ไบโอโมเลกุลต่างๆก็ทำได้หมดนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย MM จะใช้ทำไดนามิก
Dynamic Simulation ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะครับชีวิตจริงของเราเนี่ยเป็น Dynamic ไม่ใช่ Static แต่ส่วนใหญ่แล้ว QM จะทำ Static เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาอาศัยตัว MM เข้ามาช่วย MM เนี่ยจะเร็วนะครับเพราะว่าเวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาจะคำนวณด้วยฟังก์ชันอย่างง่ายนะครับก็จะใช้ศึกษาพวกโปรตีนที่อยู่ในโซลเวนต์นะครับโปรแกรมต่างๆที่ใช้นะครับก็อย่างเช่นชามแอมเบอร์หรือว่า GOMAC พวกนี้ก็จะสามารถที่จะคำนวณ MM ได้เป็นอย่างดี